เดี๋ยวเรามาดูบทที่1นะครับก็จะเป็นบทนำนะครับก่อนที่เราจะไปศึกษาควอนตัมเมคานิกและก็จะเป็นควอนตัมเคมิสตรีเนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้างนะครับถ้าเรามีวัตถุมวล m อยู่ที่ตำแหน่ง x ความเร็ว r นะครับทิศทาง d มีพลังงาน e มีโมเมนตัม p วัตถุของเราเนี่ยถ้ามีตัวแปรตามนี้นะครับก็จะเป็นไปตามกฎของนิวตันนะครับเราสามารถที่จะคาดเดาหรือว่าคำนวณตัวแปรต่างๆได้นะครับก็จะเป็นไปตามกฎของนิวตันซึ่งถ้าเรามีวัตถุแบบนี้เราสามารถที่จะคำนวณด้วยกฎของนิวตันเนี่ยเราจะเรียกว่ากลศาสตร์คลาสสิกนะครับกลศาสตร์คลาสสิกซึ่งตัวแปรต่างๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่องนะครับนักศึกษาดูคำนี้นะต่อเนื่อง continuous นะครับซึ่งจะต่างจากควอนตัมนี่จะไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูความแตกต่างระหว่างกลศาสตร์คลาสสิกกับกลศาสตร์ควอนตัมนะครับซึ่งตัวแปรต่างๆที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนความสัมพันธ์ของตัวแปรได้นะครับและสามารถที่จะคำนวณพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับถ้าวัตถุมีขนาดเล็กนะครับอย่างเช่นอนุภาคขนาดเล็กต่างๆนะครับกลศาสตร์คลาสสิกเนี่ยจะอธิบายไม่ได้นะครับสิ่งที่กลศาสตร์คลาสสิกอธิบายไม่ได้อย่างเช่นอะไรบ้างก็อย่างเช่นปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับแล้วก็สเปกตรัมของอะตอมนะครับซึ่งกลศาสตร์คลาสสิกเนี่ยอธิบายไม่ได้ละนะครับเราถึงจะต้องไปใช้ควอนตัมนะครับกลศาสตร์ควอนตัมแทนนะครับทำไมกลศาสตร์คลาสสิกถึงอธิบายไม่ได้เพราะว่ากลศาสตร์คลาสสิกเนี่ยใช้แนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเสร็จแล้วพอกลศาสตร์คลาสสิกใช้แนวคิดนี้นะครับปรากฏว่าไม่สามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้นะครับก็เลยจะต้องมีทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายสิ่งเหล่านี้นะครับกลศาสตร์ควอนตัมหรือว่าทฤษฎีควอนตัมเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะก็คือ O ควอนตัมหรือว่าควอนตัมแบบเก่ากับโมเดิร์นควอนตัมนะครับก็จะเป็นควอนตัมแบบใหม่กลศาสตร์ควอนตัมนะครับจะจะเขาใช้อะไรในการอธิบายนะครับเขาจะใช้เว็บแมคานิกนะครับเว็บแมคานิกเนี่ยถูกพัฒนาโดยชโรดิงเจอร์นะครับส่วนแมทริกแมคานิกเนี่ยจะถูกพัฒนาโดยไฮเซนเบิร์กนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับที่สามารถที่จะเอามาซอฟเจ้าควอนตัมทฤษฎีนี้ได้นะครับมี2แบบก็คือเว็บนะแบบฟังก์ชันคลื่นนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแมทริกนะครับซึ่งสองสิ่งเนี่ยไม่ว่าจะซฟด้วยแบบไหนก็ตามก็จะได้คำตอบที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะซฟแบบเว็บแมคานิกหรือว่าแมทริกแมคานิกก็จะได้คำตอบที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการโซฟควอนตัมแมคานิกเรามาดูอันแรกนะครับการแผ่รังสีของวัตถุดำเป็นยังไงคือวัตถุทุกชนิดเนี่ยนะครับเขาจะดูดกลืนแล้วก็แผ่รังสีหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้นะครับก็อย่างเช่นถ้าเรามีขดลวดไฟฟ้านะครับแล้วเรา
ใส่กระแสไฟเข้าไปนะครับเขาก็จะร้อนพอร้อนปุ๊บเนี่ยเขาจะเปล่งแสงออกมานะครับเดี๋ยวโพลาร์จะเปล่งแสงออกมาซึ่งการแผ่รังสีแบบนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับวัตถุดำแต่ว่าวัตถุดำเนี่ยเป็นยังไงก็คือวัตถุดำก็คือวัตถุนั้นๆวัตถุที่เป็นวัตถุดำก็คือเขาจะดูดกลืนคลื่นเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับโดยที่เขาจะไม่แผ่รังสีออกมาเพราะฉะนั้นเขาก็จะดำเพราะว่าเขาดูดกลืนทุกรังสีที่มากระทบเขานะครับเห็นไหมครับวัตถุดำคือวัตถุที่สามารถดูดกลืนและแผ่รังสีได้อย่างสมบูรณ์นะครับจริงๆก็คือดูดกลืนเข้าไปนะครับโดยการศึกษาวัตถุดำเนี่ยเริ่มต้นเขาศึกษายังไงเขาก็จะมีแท่งแม่เหล็กนะครับโดยมาเอาแท่งแม่เหล็กมาเจาะรูเนาะเขาก็จะมีแท่งแม่เหล็กนะครับเจาะรูเอาไว้นะครับแล้วเขาก็จะให้ความร้อนกับวัตถุดำนั้นนะครับเขาก็ตัววัตถุดำเนี่ยก็จะแผ่รังสีผ่านรูนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวรังสีที่แผ่ออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนเป็นสมการออกมาได้นะครับโดยคนนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามที่จะอธิบายรังสีที่แผ่ออกมาจากวัตถุดำตรงรูที่เจาะไว้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่อย่างเช่นฟังก์ชันของวีนเนี่ยนะครับเขาก็เขียนเป็นสมการออกมาอันนี้เป็นฟังก์ชันของวีนนะครับก็เขียนออกมาเพื่อที่จะอธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับโดยฟังก์ชันของวีนจะสอดคล้องกับผลการทดลองนะครับในช่วงความถี่สูงแต่ไม่สอดคล้องกับผลการทดลองในช่วงความถี่ต่ำนะครับอันนี้ความถี่สูงเนี่ยอธิบายได้นะครับความถี่ต่ำเนี่ยอธิบายไม่ได้นะครับถ้าเป็นฟังก์ชันของวีนเนี่ยเนาะตัวนี้นะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นของเลลีและจีนเนี่ยนะครับเขาก็เขียนฟังก์ชันของเขาออกมาเพื่ออธิบายการแผ่รังสีนะครับก็จะเป็นชุดที่อยู่ตรงนี้นี่ครับก็คือสมการนี้นะครับสมการของเลลีและจีนเนี่ยก็สามารถที่จะเนี่ยนะครับสามารถที่จะอธิบายพฤติกรรมได้ถูกต้องนะครับในช่วงความถี่ต่ำแต่ไม่สอดคล้องในช่วงความถี่สูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดของสมการที่พยายามที่จะใช้อธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับจะมีอยู่2ชุดนะครับต่อไปแพลงก์นะครับในปี1900เนี่ยนะครับคศเนี่ยแพลงก์ในวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามที่จะอธิบายนะครับโดยเขาอธิบายได้ถูกต้องโดยการพัฒนาจากสูตรของเลลีและจีนนะครับโดยแพลงก์จะกำหนดค่าคงที่ค่าหนึ่งขึ้นมานะครับเราเรียกว่าควอนตัมของการกระทำหรือว่าควอนตัม of action นะครับซึ่งนั่นก็คือค่าคงที่ของแพลงก์นั่นเองนะครับตัว h นะโดยค่าคงที่ของแพลงก์เนี่ยเกิดจากแนวคิดที่ว่าพลังงานนะครับจะมีลักษณะไม่ต่อเนื่องนักศึกษาเห็นไหมครับว่าจะเริ่มมีคำว่าไม่ต่อเนื่องขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งความไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นของควอนตัมเมคานิกส์นะครับแต่ถ้าเป็นคลาสสิคอลเมคานิกส์เขาก็จะบอกว่าต่อเนื่องเนาะเพราะฉะนั้นแพลงก์เนี่ยใช้แนวคิดเนี่ยครับพลังงานมีความไม่ต่อเนื่องเหมือนสสารนะครับซึ่งสสารส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่อเนื่องใช่ไหมครับทีนี้โดยเขาขยายความต่อนะครับว่าพลังงาน
เนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับเขาเรียกว่า quantum of energy นะครับหรือว่าควอนตัมของพลังงานซึ่งจะเป็นชิ้นเล็กๆเขามองพลังงานเป็นชิ้นเล็กๆนะครับที่ไม่ต่อเนื่องโดยจะมีค่าเท่ากับ h nu นะครับก็คือแปรผันตามความถี่นะครับก็คือ h nu อันนี้ก็คือก้อนพลังงานนะครับเป็นชิ้นของพลังงานเท่ากับ h nu โดยนะครับการแผ่ของวัตถุดำจะแผ่ออกมาจะขาดความสม่ำเสมอของความถี่นะครับก็คือไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วเขาจะปล่อยพลังงานออกมาเป็นช่วงๆนะครับโดยที่แต่ละช่วงมีความถี่ไม่เท่ากันเดี๋ยวนักศึกษาก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูนะครับอันนี้ก็คือการที่แพลงค์เขาพยายามที่จะอธิบายวัตถุดำนะครับนี่ก็จะเป็นสมการต่างๆนะครับของอันนี้เขาจะอธิบายความเข้มการแผ่รังสีนะครับที่ความถี่ต่างๆเขาจะใช้กฎการกระจายตัวของสเตฟานโบสมันนะครับอันนี้ก็คือการกระจายตัวในนักศึกษาไม่ต้องไปลงดีเทลของสูตรพวกนี้นะครับคือพยายามจะให้ดูเฉยๆว่าเขาพยายามที่จะอธิบายอะไรนะครับแล้วเขาใช้แนวคิดอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นสมการที่ใช้อธิบายการกระจายตัวของคลื่นที่แผ่ออกมาจากวัตถุดำนะครับซึ่งสมการที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกับผลการทดลองนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาพูดถึงความไม่ต่อเนื่องของการแผ่รังสีนะครับซึ่งความไม่ต่อเนื่องนี่ก็เขาใช้คำว่า quantization นะครับ quantize ก็คือความไม่ต่อเนื่องนะครับก็คือการแบ่งเป็นชั้นๆนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูphotoelectric photoelectric เนี่ยเป็นยังไงนะครับนักศึกษาลองดูรูปนี้นะครับอันนี้นักศึกษาเคยเจอมาบ่อยละนะเราใช้กระแสไฟฟ้าใส่เข้าไปนะครับอันนี้จุดบวกนี่จุดลบนะครับถ้าเป็นคลาสสิคอลนะครับหรือว่ากลศาสตร์คลาสสิกเนี่ยถ้าเราต่อขั้วไฟฟ้าแบบนี้อันนี้คือแหล่งกำเนิดไฟนะครับแล้วขั้วลบอยู่ตรงนี้ขั้วบวกอยู่ตรงนี้โดย2ขั้วนี้ไม่สัมผัสกันกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไม่สามารถที่จะวิ่งครบวงจรได้นะครับกระแสไฟฟ้าไม่สามารถที่จะวิ่งได้เพราะว่าขั้วนี้กับขั้วนี้ไม่เชื่อมถึงกันเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งครบวงจรนะครับแต่ในการทดลองโฟโตอิเล็กทริกเนี่ยเขาก็ทำต่อแบบนี้แหละครับมีขั้วลบขั้วบวกเนาะเสร็จแล้วเขาก็ใส่ในหลอดสุญญากาศนะครับตรงนี้มีช่องให้แสงเข้าได้นะครับเขาก็จะฉายแสงเข้ามาโดยแสงเนี่ยจะตกกระทบขั้วลบเนี่ยนะครับปรากฏว่าถ้าใช้ความถี่ของลำแสงถึงความถี่ค่าหนึ่งเนี่ยอิเล็กตรอนตรงนี้จะหลุดออกนะครับจะหลุดออกแล้ววิ่งมาที่ขั้วลบแบบนี้ได้นะโดยฉายแสงเข้ามาที่ขั้วลบเนี่ยนะแล้วกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งครบวงจรได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่วัดกระแสเพราะฉะนั้นกระแสก็จะขึ้นนะครับอันนี้คือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกซึ่งไม่สามารถที่จะอธิบายได้ด้วยคลาสสิคอลเมคานิกนะครับจึงต้องใช้ควอนตัมเมคานิกในการอธิบายนะครับจากโฟโตอิเล็กทริกนะครับเราเจอข้อสรุปอยู่3ข้อนะครับก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยจะไม่หลุดออกจากแคโทดก็คือออกจาก
ขั้วตรงเนี้ยนะครับอันนี้แอนโนไม่เป็นไรอาจจะสลับกันนิดหนึ่งนะครับอิเล็กตรอนจะไม่หลุดจากขั้วลบนะครับไปที่ขั้วบวกถ้าเราใช้ความถี่ของคลื่นแสงต่ำกว่าค่าเทสโฮนะครับคืออย่างน้อยเราต้องใช้ความถี่ให้ถึงความถี่ค่าหนึ่งเพื่อที่จะให้อิเล็กตรอนหลุดออกไปนะครับถ้าความถี่ของแสงที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมีความถี่ต่ำกว่าค่าเทสโฮอิเล็กตรอนก็จะไม่หลุดออกไปนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะเจอคำว่าความถี่ขีดเริ่มหรือว่า test hole frequency นะครับต้องใช้ความถี่ขั้นต่ำค่าหนึ่งนะครับถ้าความถี่สูงกว่านั้นก็จะยิ่งก็จะยิ่งดีครับคืออิเล็กตรอนก็จะหลุดออกไปได้แต่ถ้าต่ำกว่าค่านี้ก็จะไม่หลุดนะครับก็จะไม่เกิดกระแสถ้าคลื่นแสงมีความถี่สูงกว่า test hole frequency นะครับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยจะมีพลังงานจนออกมาด้วยความเร็วของอิเล็กตรอนจะขึ้นอยู่กับความถี่นะครับนักศึกษาดูดีๆเนาะพลังงานจนเนี่ยนะครับพลังงานจนเนี่ยเรามีเศษ1/2 mv กำลังสองใช่ไหมครับ v ก็คือความเร็วตรงเนี้ยนะครับซึ่งเขาจะแปลตามความถี่นะครับความเร็วเนี่ยนะครับโดยจะไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มจะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือความถี่กับความเข้มแสงนะครับความเข้มแสงกับความถี่ของแสงเนี่ยถ้าความถี่มากกว่า test hole frequency นะครับเราจะได้พลังงานจนมากขึ้นนะครับก็คือขึ้นอยู่กับความถี่นะครับพลังงานจนเนี่ยโดยพลังงานจนเนี่ยจะไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงนะครับส่วนจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันจำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงโดยสิ่งที่เจอในโฟโตอิเล็กตริกเนี่ยจะไม่สามารถที่จะอธิบายได้ด้วยกลศาสตร์คลาสสิกนะครับจึงต้องใช้ควอนตัมแมคานิกมาอธิบายทีนี้ไอน์สไตน์นะครับก็พยายามที่จะอธิบายโดยเขาจะเรียกพลังงานที่ตกกระทบขั้วเพื่อให้อิเล็กตรอนหลุดออกไปเนี่ยว่าโฟตอนนะครับโดยโฟตอนนั้นจะมีพลังงานเท่ากับ h นิวนะครับอันนี้นักศึกษาก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับแล้วพลังงานจนนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่ากับ h นิวลบ h นิวน็อตนะครับก็คือพลังงานจนนะครับเศษ1/2 mv กำลังสองเนี่ยเท่ากับคลื่นแสงที่เราใส่เข้าไปนะครับลบด้วยอันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับความถี่ขีดเริ่มหรือว่า test hole frequency ที่ต้องใช้นะครับเพื่อให้อิเล็กตรอนหลุดออกไปถ้าแสงที่เราฉายเข้าไปเนี่ยมีความถี่มากกว่า test hole frequency ปุ๊บเนี่ยก็เอาตัวนี้ลบด้วยตัวนี้นะครับเราก็จะได้เป็นพลังงานจนนะครับโดยตัวนี้นะครับ h nu naught เนี่ยเราเรียกว่าwork function ก็คือเขาจะต้องทำงานขั้นต่ำเท่านี้นะครับเพื่อให้อิเล็กตรอนหลุดแล้วถ้าใส่พลังงานเข้าไปมากกว่าพลังงานขั้นต่ำหรือว่า work function เนี่ยเราก็จะได้เป็นพลังงานจนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับก็คือ work function ซึ่งตัว work function เนี่ยนะครับก็จะเป็นพลังงานที่จะต้องใช้เพื่อเอาชนะแรงดึงดูดของโลหะนะครับก็คือโลหะจะดูดอิเล็กตรอนไว้เราต้องใช้พลังงานเท่านี้นะครับเพื่อให้อิเล็กตรอนหลุดออกไป
โดยไอน์สไตน์เนี่ยสามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้อย่างถูกต้องนะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่พูดถึงพลังงานแสงในรูปของอนุภาคนะครับก็คืออนุภาคตกแสงตกกระทบโลหะแล้วชนกับอิเล็กตรอนนะครับถ้าแสงนั้นชนกับอิเล็กตรอนแล้วมีพลังงานที่ชนเนี่ยมากกว่าแรงดึงดูดอิเล็กตรอนก็จะหลุดออกไปได้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงแสงในรูปของอนุภาคต่อไปโครงสร้างอะตอมของบอร์นะครับโดยโครงสร้างอะตอมของบอร์เนี่ยเขาเสนอโครงสร้างอะตอมเป็นชั้นๆถ้านักศึกษาจำได้นะครับก็จะเป็นอิเล็กตรอนชั้นที่1 2 3 4ไปนะครับโดยจะมีคำนี้นะครับ quantization ก็คือการแบ่งเป็นชั้นๆนะครับโอเคทีนี้ถ้าเราไปดูสเปกตรัมจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่านี่เป็น introduction ไม่น่าจะต้องลงลึกมากนะครับเราไปดูสเปกตรัมของอะตอมนะครับสมมติว่าเรามีไฮโดรเจนก็ได้ครับเราเอามาใส่ในหลอดนะครับแล้วเราก็ใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับหลอดสูญญากาศแล้วมีแก๊สนะครับอย่างเช่นว่า H เนี่ยนะใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับเขาก็จะเปล่งแสงออกมาแล้วเราเอาฉากไปกั้นหรือว่าเอาฟิล์มไปกั้นนะครับเราก็จะได้เป็นเส้นขึ้นมานะครับเส้นสเปกตรัมนั้นเราเรียกว่าเส้นสเปกตรัมของอะตอมนะครับโดยบาลเมอร์นะครับในปี1885เนี่ยเขาก็ศึกษาตัวสเปกตรัมของอะตอมนะครับเขาจะได้แบบเนี้ยบาลเมอร์เส้นสเปกตรัมของบาลเมอร์นะครับได้เป็นเส้นๆออกมาแบบนี้นะครับเขาก็พยายามที่จะคิดสูตรคณิตศาสตร์เพื่อที่จะอธิบายว่าเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ยหามาได้ยังไงนะครับโดยเขาก็เสนอว่าเป็นแลมดาเท่ากับ b นะครับ n กำลังสองหารด้วย n กำลังสองลบ2กำลังสองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะคำนวณหาแลมดาหรือว่าความยาวคลื่นของเส้นสเปกตรัมที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้บาร์เมอร์เนาะในปีนี้นะครับ1890เนี่ยริดเบิร์กก็เสนอสูตรขึ้นมาใหม่นะครับโดยปรับปรุงจากสมการของบาร์เมอร์นะครับก็จะเป็นนิวเท่ากับเศษหนึ่งส่วนแลมดานะครับเท่ากับ RH อันนี้ก็คือ Rydberg constant นะครับคูณอยู่กับ1ส่วนด้วย n 1กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย n 2กำลัง2นะครับ n 1 n 2ก็คือระดับพลังงานนะครับโดยสมการของ Rydberg เนี่ยนะครับอธิบายและคาดคะเนตำแหน่งของเส้นสเปกตรัมได้นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายสาเหตุของการเกิดเส้นสเปกตรัมนะครับโอเคทีนี้ในเส้นสเปกตรัมต่างๆถ้านักศึกษาลองมองดูในตารางนี้นะครับก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษาเส้นสเปกตรัมต่างๆอย่างเมื่อกี้เราเจอบาลเมอร์ใช่ไหมครับ1821เขาศึกษาช่วง visible นะ visible ก็คือแสงที่เรามองเห็นได้นะและก็ถ้าเราไปดูปีถัดไปปีที่ใกล้กันก็จะเป็น พลาเซนนะครับพลาเซนซีรีส์นะครับเขาศึกษาอินฟราเรดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวไลแมนอัลตราไวโอเลตนะครับเนี่ยถ้านักศึกษาลองมองดูตามเวลานะครับจะเห็นว่าเขา
ศึกษาช่วง visible ได้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่า visible เนี่ยเรามองเห็นด้วยตาเนาะเรายังไม่มีเครื่องมือที่จะสามารถที่จะวัดอินฟราเรดได้หรือว่า UV ได้นะครับเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ช่วงต้นๆก็จะสังเกตแสงที่มองเห็นได้ก่อนนะแล้วค่อยขยับมาเป็นอินฟราเรดกับ UV นะทีนี้สาเหตุของการเกิดเส้นสเปกตรัมเนี่ยก็ต้องไปดูที่โครงสร้างอะตอมนะครับโดยลัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็ทำการทดลองนะครับก็โครงสร้างอะตอมที่ลัตเทอร์ฟอร์ดทดลองเนี่ยนะครับโดยเขาให้นิวเคลียสประกอบด้วยมวลขนาดใหญ่มีประจุบวกนะครับอิเล็กตรอนโคจรรอบนิวเคลียสนะอันนี้ก็คือโครงสร้างอะตอมเสร็จแล้วบอร์ก็เอามาปรับปรุงต่อนะครับโดยบอร์เนี่ยพยายามที่จะตั้งเป็นโครงสร้างอะตอมขึ้นมานะครับโดยอิเล็กตรอนที่โคจรอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นวงรอบนิวเคลียสนะครับโดยมีสภาวะที่เรียกว่า stationary state หรือว่าสภาวะนิ่งนะครับก็ตรงนี้เป็นนิวเคลียสเนาะก็จะมีอิเล็กตรอนวงที่1อิเล็กตรอนวงที่2เนี่ยครับโดยสภาวะนิ่งก็คืออิเล็กตรอนก็จะโคจรอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับในแถบนี้แหละถ้าเขาอยู่ที่ระดับพลังงานที่2นะครับถ้าระดับพลังงานที่1ก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับเราเรียกว่า stationary stateขนาดของวงโคจรของอิเล็กตรอนนะครับควบคุมโดยโมเมนตัมเชิงมุมนะครับอันนี้สารลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับก็จะมีค่าเท่ากับผลคูณอยู่กับh bar นะครับ h bar ก็มีค่าเท่ากับh ส่วนด้วย2 pi แล้วพลังงานที่ปล่อยออกมานะครับเมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนจากวงโคจรที่อยู่ข้างบนนะครับสมมติว่าเดิมทีอิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้เนาะแล้วกระโดดลงมาข้างล่างเนี่ยเขาก็จะปล่อยพลังงานออกมานะครับเท่ากับ h nu ซึ่ง h nu ก็เท่ากับระยะห่างระหว่างพลังงาน2ชั้นเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับผลต่างของสภาวะนิ่งของพลังงานของสภาวะนิ่งก็คือเอาระดับพลังงานที่อยู่ข้างบนลบด้วยระดับพลังงานข้างล่างนะครับเราก็จะได้เท่ากับ h nu ก็คือพลังงานที่คายออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเป็นเขาก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่าสเปกตรัมของไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยก็คือเอาไฮโดรเจนอะตอมมาใส่ในภาชนะนะครับสูญญากาศต่อขั้วไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็เปล่งแสงออกมานะครับก็จะเป็นเส้นสเปกตรัมต่างๆก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเกิดเป็นเส้นๆได้ยังไงนะครับก็จากโครงสร้างอะตอมของบอร์นั่นเองนะครับก็คือสมมติว่าตรงนี้เป็นระดับพลังงานที่1นะครับระดับพลังงานที่2 3 4 5 6 7นะครับถ้าอิเล็กตรอนกระโดดขึ้นไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับเสร็จคือเขารับพลังงานเข้ามานะครับกระแสไฟฟ้ากระโดดขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้เสร็จแล้วจัมป์ลงมาข้างล่างปุ๊บคายแสงออกมา h nu อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นเส้น1เส้นนะแต่ถ้ากระโดดขึ้นไปที่ระดับพลังงานนี้นะครับเสร็จแล้วจัมป์ลงมาข้างล่างก็จะได้อีก1เส้นนะครับก็คือเส้นนี้แบบนี้อันนี้ก็คือทำไมถึงเป็นเส้นนะครับก็จากโครงสร้างอะตอมของบอร์นะครับก็จะเห็นว่าเป็นการปล่อยพลังงานออกมาเป็นช่วงความถี่นะครับบางความถี่เท่านั้นนะเป็นปล่อยพลังงานออกมาบางความถี่เท่านั้นซึ่งก็สอดคล้องกับquantization ของพลังงานก็คือพลังงานแบ่งเป็นชั้นๆนั่นเองนะคือถ้าระดับพลังงานไม่แบ่งเป็นชั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเป็นเส้นนะครับโอเคเนาะโดยทฤษฎีของบอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำนาย
โครงสร้างอะตอมของทำนายสเปกตรัมของไฮโดรเจนแล้วก็อิออนนะครับไอออนที่มีอิเล็กตรอน1อนุภาคได้เท่านั้นนะครับถ้ามีหลายอิเล็กตรอนปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มยากแล้วนะครับต่อไปเรามาดูหลุยส์เดอบรอยนะครับเดอบรอยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เชื่อมระหว่างควอนตัมกับควอนตัมเมคานิกกับคลาสสิคอลเมคานิกนะครับเรามาดูโดยเดอบรอยเนี่ยเขาเสนอสูตรขึ้นมานะครับโดยเขาใช้โฟโตอิเล็กทริกก็คือสูตรนี้นะครับกับสมรรถภาพของไอน์สไตน์นะครับ E เท่ากับ mc square เนี่ยนะครับเอา2สูตรเนี่ยมาผสมกันดูสินะครับโดย E ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเราก็จะได้ก็คือ2อันนี้เท่ากันเนาะเราก็จะได้mc square เท่ากับ h c ส่วนแลมดานะครับทีนี้ c ฝั่งเนี้ยก็ย้ายมาเนี่ยก็จะหารนะครับก็จะเหลือเป็น mc เท่ากับ h ส่วนด้วยแลมดาแบบนี้นะครับก็จะได้เป็นสูตรนี้ออกมาทีนี้ทำไมถึงเป็นการเชื่อมระหว่างควอนตัมกับคลาสสิคอลนะครับนักศึกษาดูสูตรนี้ไว้เนาะเดี๋ยวเราทำต่อนะครับ mc ก็คือ mv นะครับโดย m ก็คือมวลเนาะ c ก็คือความเร็วนะครับอันนี้ Planck constant อันนี้คือความยาวคลื่นนะครับเราก็จะได้ว่าเดิมทีเรามี mc นะครับเท่ากับ h ส่วนแลมดานะครับเราก็เปลี่ยนเป็น mv v ก็คือความเร็วนะครับมวลคูณความเร็วเท่ากับ mv ก็คือโมเมนตัมนะครับก็คือ p เท่ากับ h ส่วนด้วยแลมดาแบบนี้นักศึกษาจะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์อยู่กับความยาวคลื่นซึ่งโมเมนตัมเป็นคลาสสิคอลโมเมนตัมเนี่ยเท่ากับ mv ก็คือมวลคูณอยู่กับความเร็วเขาเป็นคลาสสิคอลนะครับแต่แลมดาเนี่ยเป็นควอนตัมนะก็คือความยาวคลื่นเท่าไหร่ซึ่งความยาวคลื่นเนี่ยก็แปลงมาเป็นความถี่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นควอนตัมตัวนี้เป็นคลาสสิคอลก็จะเป็นคนที่จะเชื่อมระหว่างคลาสสิคอลกับควอนตัมนะครับตัวแลมดาเนี่ยเราเรียกว่าความยาวคลื่นของเดอบรอยเวฟเลนท์นะครับโอเคทีนี้เรามาดู standing wave standing wave เนี่ยถ้าเราสมมติให้อิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่รอบแกนอันหนึ่งนะครับเคลื่อนที่แบบนี้ถ้าเขาเคลื่อนที่สมมุติว่าลงขึ้นลงแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือความถี่ต่ำนะครับแต่ถ้าความถี่สูงก็ขึ้นลงกลับมานะครับแล้วความถี่สูงมากขึ้นก็แบบนี้หลายๆอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่จะใช้อธิบายเรื่องของ standing wave นะครับก็คือถ้าเวฟที่เคลื่อนที่รอบเส้นรอบวงเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับผลคูณของจำนวนเต็มกับความยาวคลื่นก็คือ n แลมดานะครับเส้นรอบวงก็คือ2 pi r นะครับเท่ากับ n แลมดาถ้าแลมดาเปลี่ยนนะครับเราก็จะได้การเขาเรียกว่า fluctuation นะครับก็คือการขึ้นลงของคลื่นเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับถ้า n ต่ำเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยจะขึ้นลงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า n สูงขึ้นเนี่ยก็จะเริ่ม fluctuate มากขึ้นนะครับโดย n เนี่ยก็จะบอกว่า
คลื่นนั้นๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชุดๆนะครับก็คือเป็น standing wave อันนี้ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับทีนี้เว็บฟังก์ชันนะครับก็deploy ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสนอเป็นฟังก์ชันคลื่นนะครับโดยอนุภาคเนี่ยนะครับมีสมบัติเป็นคลื่นนะครับสมบัติอนุภาคมีความเป็นคลื่นนะครับ Schrödinger เขาก็พยายามที่จะเอาเว็บฟังก์ชันนะครับมาจับกับระบบต่างๆนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเป็นระบบของสารเราสมมติว่าเรามีสารเคมีอันนึงหรือว่าเป็นไฮโดรเจนอะตอมก็ได้ครับสมมติเรามีไฮโดรเจนอะตอม1ตัวนะครับเราอยากรู้ว่าพลังงานของไฮโดรเจนอะตอมนี่เป็นเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเขียนฟังก์ชันคลื่นของไฮโดรเจนอะตอมออกมาได้เป็นว่ามีพลังงานรวมเท่ากับพลังงานจนนะครับบวกด้วยพลังงานศักย์เนี่ยนะครับอันนี้คือพลังงานจนบวกด้วยพลังงานศักย์เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะเขียนพลังงานของระบบของเราเนี่ยให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันก็เลยกลายเป็นเวฟฟังก์ชันนะครับโดยพลังงานจนตัวนี้ก็สามารถที่จะแบ่งออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ p t คือยกลงมาจากข้างบนนี่แหละนะครับ t เท่ากับ e ลบ v นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ก็คือพลังงานจนนะครับซึ่ง12 mv กำลัง2เนี่ยเราก็คูณด้วย m ส่วน m ก็ได้ครับเราก็จะได้1ส่วน2 m m กำลัง2 v กำลัง2 mv ก็คือ p นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น p กำลัง2หารด้วย2 m นะครับก็คือสิ่งนี้นะเพราะฉะนั้นพลังงานจนก็คือโมเมนตัมกำลัง2หารด้วย2คูณอยู่กับมวลนะครับเราก็ย้ายตัวนี้ออกไปนะครับเราก็จะได้เป็น p เท่ากับ square root 2m e ลบ v นะครับแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโมเมนตัมนะครับแล้วเรากลับไปดูThe Broglie equation นะครับก็คือ lambda เท่ากับ h ส่วน p แล้วก็เอา h ตั้งหารด้วย p ก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็น h หารด้วยตัวนี้นะครับเท่ากับ lambda แบบนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรต่างๆของระบบนะครับตอนที่เราจะสร้างเป็นเวฟฟังก์ชันขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดู uncertainty principle นิดหนึ่งนะครับหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะครับดูซิว่านักศึกษาจะเข้าใจตัวนี้ว่ายังไงนะครับหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กก็คือนักศึกษาก็ดูที่สูตรนี้เลยครับเดลต้า x คูณเดลต้า px มากกว่าหรือเท่ากับ h หารด้วย4 pi นะครับ อันนี้เป็น uncertainty principle นะครับแล้วสูตรนี้อธิบายอะไรได้บ้างนะก็คือนักศึกษาก็ดูตัวนี้นะครับก็คือ error ของตำแหน่งคูณอยู่กับ error ของ momentum จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ Planck constant หารด้วย4 pi นะก็คือมากกว่าค่าที่ค่าหนึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือเวลาเรามีระบบเล็กๆเนี่ยนะครับเราจะมี error เกิดขึ้นในการหาค่าต่างๆนะครับอย่างเช่นว่าเราต้องการหาตำแหน่งของอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะได้ delta x ก็คือความผิดพลาดในการหาตำแหน่งเป็น delta x นะครับแล้วความผิดพลาดในการหาโมเมนตัมเนี่ยก็จะเป็น delta p
ซึ่งความผิดพลาดในการหาตำแหน่งคูณความผิดพลาดในการหาโมเมนตัมคูณกันแล้วเนี่ยจะมากกว่าหรือเท่ากับค่าคงที่ค่าเนี่ยเพราะฉะนั้น ยังไงซะเราหาระบบที่เป็นอะไรที่มันเล็กๆเนี่ยเราจะต้องมี error เกิดขึ้นซึ่ง error น่ะคูณกันแล้วก็จะต้องมีค่ามากกว่าค่าคงที่ค่าหนึ่งนะมากกว่าหรือเท่ากับอันนี้ก็จะเป็นนิยามของ uncertainty principle นะครับก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับจะลองไปอ่านดูรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงมี error เกิดขึ้นถ้าเป็นระบบที่เล็กๆนะเอานิดนึงนะครับสมมติว่าเรามีนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่นะครับวิ่งมาตรงนี้ละนะฮะเราอยากหาตำแหน่งของอิเล็กตรอนนะครับการที่เราจะรู้ตำแหน่งของอิเล็กตรอนเราต้องทำยังไงครับเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เพราะเขาเล็กมากเราจะต้องไปหาแสงหรือว่ารังสีอะไรสักอย่างยิงเข้าไปที่อิเล็กตรอนตัวนี้นะเวลาเรายิงรังสีเข้าไปที่อิเล็กตรอนตัวนี้แล้วจะรังสีนี้จะต้องสะท้อนออกมาหาดีเทคเตอร์นะครับเพื่อที่จะวัดว่าตำแหน่งนั้นอยู่ตรงไหนซึ่งการที่รังสีเข้าไปชนกับอิเล็กตรอนเนี่ยจะทำให้ความเร็วของอิเล็กตรอนเปลี่ยนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนก็คือ v แล้วก็ p นะครับแล้วก็ direction นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้ตำแหน่งที่แน่นอนได้เพราะว่าเราไปรบกวนเขาด้วยสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ error ที่เกิดขึ้นคือถ้าเราอยากรู้ตำแหน่งเนี่ยเราต้องไปรบกวนเขาเพื่อให้เรารู้ตำแหน่งแล้ว error ของตำแหน่งถ้าเราอยากรู้ตำแหน่งถูกต้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดลต้า x ก็จะต้องน้อยใช่ไหมครับเมื่อเดลต้า x น้อยเนี่ยเดลต้า p ก็จะมากคือพอรู้ตำแหน่งได้ถูกต้องมากขึ้นตัวปรากฏว่าโมเมนตัมก็เปลี่ยนไปมากเพราะฉะนั้นตำแหน่งerror ของตำแหน่งคูณกับerror ของโมเมนตัมก็จะเป็นค่าคงที่นะครับมากกว่าค่าคงที่ค่าหนึ่งถ้าเราอยากได้โมเมนตัมถูกต้องมากขึ้นเราก็จะได้ตำแหน่งที่ถูกต้องน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาคูณกันแล้วมากกว่าหรือเท่ากับค่าคงที่นะครับอันนี้จะเป็นไอเดียถ้าเราต้องการที่จะวัดค่าให้ถูกต้องพร้อมกันเนี่ยสิ่งที่เราไม่สามารถวัดให้ถูกต้องพร้อมกันอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราเจอเดลต้าx นะครับเดลต้า x กับเดลต้า p เนี่ยคือ x กับ p เนี่ยไม่สามารถที่จะหาความถูกต้องให้ถูกต้องพร้อมกันได้เพราะว่าเขาคูณกันแล้วมากกว่าหรือเท่ากับ h ส่วนด้วย 4 pi นะครับเพราะฉะนั้น2สิ่งเนี้ยเราเรียกว่า complementary pair ก็คือเป็นคู่ที่เราไม่สามารถที่จะหาค่าถูกต้องได้พร้อมๆกันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คู่นี้นะครับก็จะมีคู่อื่นอีกนะครับอย่างเช่นเวลาพลังงานกับเวลานะครับอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะหาเวลาที่ถูกต้องกับพลังงานที่ถูกต้องได้พร้อมๆกันนะครับเห็นไหมครับอยากรู้ตำแหน่งอยากให้ตำแหน่งถูกต้องมากปรากฏว่าโมเมนตัมก็error ไปมากนะครับถ้าอยากได้โมเมนตัมถูกต้องมากตำแหน่งก็จะerror ไปมากเราเลือก2ตัวเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะหาความถูกต้องได้พร้อมๆกันเรียกว่า complementary pair นะครับทีนี้การที่เราไม่สามารถที่จะหาความแน่นอนแบบนั้นได้เนี่ยเราก็เลยถ้าเรามีอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่เนี่ยนะครับเราก็เลยต้องหาในรูปของความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นหรือว่า probability นะครับเราจะไม่บอกว่าอิเล็กตรอนตัวนี้อยู่ตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับเราจะบอกว่าความน่าจะเป็นที่เราจะเจออิเล็กตรอนตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับรอบๆแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนหรือว่า uncertainty principle ก็จะนำเราไปสู่เรื่องของความน่าจะเป็นเราจะบอกเป็น electron density นะครับผม
ว่าเป็นความหนาแน่นของอิเล็กตรอนแทนนะครับว่าอิเล็กตรอนหนาแน่นอยู่เป็นเท่าไหร่นะครับมากกว่าที่เราจะบอกเป็นตำแหน่งที่แท้จริงนะครับ